สวยๆนั้นเติมแล้วก็ไปแต่ว่ารู้ว่าถนนที่จะไปเอาแบบใส่ถุงด้วยไหมคะเขาไม่ได้ไข่เนี่ยเอาเป็นย่างเลยเอาจากไปที่ต้องมีหมูเค้กที่เธอซื้อมาเองว่าคืออะไรให้ทาย ไม่สนใจของขวัญเลยสวยไหมเคยไปดูกันนานไม่นานนี่ค่ะทุกคนก็วันนี้เป็นวันที่2แล้วเนาะก็เดี๋ยววันนี้เราจะกลับบ้านแล้วสวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะเรามาตรงทะเลน้ำทะเลขึ้นสูงมากเราจะเดินเรียบไปแถวๆตรงนู้นกัน
สรุปนะคะเราหาทำไปได้แค่ประมาณกี่มุม2 มุมก็คือยืนทะเลกับลงตรงทรายไปแต่ก็คือแบบร้อนมากกิตเตอร์สวยมากเลยอ่ะนี่มันไม่ใช่น้ำข้นนะคะมันคือน้ำพริกเผาค่ะน้ำเพื่อประเทศตันชุดที่3แล้วนะคะวันนี้ อันนี้นะคะเรามากินค่ะก็คือเป็นร้านปั่นฟืนนะคะก็คือ9 บาททุกอย่างแต่ว่าหมดเยอะมากเดี๋ยวเราไปดูหน้าตาอาหาร